นเกาะนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่าง จึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ชอบผจญภัย ทางอุทยานได้จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการ เช่น ที่พัก ปั๊มน้ำมัน ร้านอาหาร ที่ชาร์จไฟ ชาร์จแบตเตอรี่ Wi-Fi ร้านสะดวกซื้อ ร้านขายของที่ระลึก จุดบริการจะมีอยู่ 2-3 จุด วันนี้เราจะแวะพักทานอาหารกลางวันที่ยูรองบีชรีสอร์ทก่อนจะเดินทางไปเที่ยวจุดอื่นๆ ทางด้านฝั่งตะวันออกของเกาะ เกาะเฟรเซอร์มีสิ่งมหัศจรรย์หลายอย่างที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน เป็นเกาะที่มีโครงสร้างเป็นทรายทั้งหมด ส่วนล่างใต้พื้นผิวของเกาะจะมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ จึงทำให้เกาะนี้มีแหล่งน้ำจืดมากมายและล้นขึ้นมาบนผืนทรายไหลลงสู่ทะเล ทะเลสาบแมคเคนซีหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบูรางกูนเป็นหนึ่งในกว่า100ทะเลสาบน้ำจืดที่ตั้งอยู่บนเกาะเฟรเซอร์ในรัฐควีนสแลนด์ประเทศออสเตรเลียตั้งอยู่ห่างออกไป 6.2 กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของ Kingfisher Bay Resort ทะเลสาบแมคเคนซีมีความยาวประมาณ 1,200 เมตร กว้าง 930 เมตร มีเนื้อที่ประมาณ 150 เฮกตาร์ เท่ากับ 1.5 ตารางกิโลเมตร และมีลักษณะทางธรรมชาติที่โดดเด่นและสวยงาม เพราะเป็นทะเลสาบแห่งเดียวที่มีหาดทรายสีขาวที่เกิดจากแร่ซิลิก้าบริสุทธิ์ 100%ซึ่งแร่ธาตุนี้มักจะนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ความงามเพื่อบำรุงเส้นผม ผิวและเล็บ ด้วยความที่ทะเลสาบแมคเคนซีตั้งอยู่เหนือระดับน้ำใต้ดิน100 เมตร น้ำในทะเลสาบจึงมาจากน้ำฝนล้วนๆ น้ำที่นี่จึงใสสะอาดและมีความเป็นกรดสูง ทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆเจริญเติบโตอยู่ในทะเลสาบได้ จึงไม่เหมาะสมกับการอยู่อาศัยของพืชและสัตว์ทุกชนิด และการที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในน้ำจึงทำให้ไม่มีสิ่งปฏิกูลใดๆในน้ำ น้ำในทะเลสาบจึงเรียกได้ว่าสะอาดบริสุทธิ์ เพราะมีทัศนียภาพที่สวยงามและสะอาดบริสุทธิ์ของน้ำ จึงเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ลักษณะของทะเลสาบบริเวณใจกลางจะมีสีน้ำเงินเข้ม ส่วนบริเวณใกล้ชายหาดจะมีสีฟ้าอ่อนๆ เพราะเป็นบริเวณน้ำตื้นที่กระทบกับทรายสีขาว ถึงแม้ว่าทะเลสาบจะไม่เอื้ออำนวยให้สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ทุกคนสามารถเล่นน้ำทะเลบริเวณที่ตื้นและอาบแดดที่ชายหาดได้เหมือนสถานที่พักผ่อนหย่อนใจทั่วไป ล่าสุดมีรายงานว่าทะเลสาบได้ถูกทำลายความบริสุทธิ์ลง เนื่องจากครีมและโลชั่นกันแดดที่ผู้ใช้ได้ละลายลงสู่น้ำในทะเลสาบ ซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานกำลังหาวิธีแก้ไขอยู่
หลังจากเล่นน้ำที่ทะเลสาบแมคเคนซีพอหอมปากหอมคอเราก็จะเดินทางต่อไปที่ป่าฝนหุบเขาต้นสนและสถานีกลางสถานีกลางคือปางไม้เก่าที่ผู้ได้รับเหมาสัมปทานตัดไม้เมื่อปี 1800 ถึง 1990 ตั้งขึ้นเพื่อเป็นที่พักแรมระหว่างตัดไม้ ธรรมชาติสร้างจุดเด่นให้พื้นที่แต่ละแห่ง ระบบนิเวศในเกาะนี้เปลี่ยนแปลงและปรับตัวได้ตลอดเวลา ความลาดชันและหุบเขาของเนินทรายสูงตรงกลางของเกาะมีการป้องกันลมได้ดีที่สุดจึงได้รับปริมาณน้ำฝนสูงสุดในป่ามีพืชกลุ่มเขตร้อนเต็มไปหมดทั้งบนพื้นดินถึงระดับสายตาจนสูงเสียดฟ้าเกาะนี้มีปริมาณน้ำฝน 1,800 มิลลิเมตรทุกปีเมื่อน้ำไหลผ่านไปไม่ได้ทรายจึงมีความชุ่มชื้นทำให้ก่อเกิดแหล่งน้ำทางธรรมชาติวังกู้บาครีกเป็นคลองน้ำจืดที่ไหลผ่านป่าดงดิบกึ่งร้อนชื้นที่นี่ตื้นเขินแต่ไม่เคยขาดน้ำใสเหมือนกระจกน้ำไหลเอื่อยๆมาตลอดนับพันปีความชุ่มชื้นของแหล่งน้ำนี้ทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์กลายเป็นบ้านและแหล่งก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตมากกว่า500 สายพันธุ์เช่นปลาเต่าปลาไหลสัตว์เลื้อยคลานรวมถึงนกหายากและสัตว์จำพวกจิงโจ้คุณจะพบป่าฝนที่บริสุทธิ์ซึ่งมีเถาวัลย์หนาทึบและต้นยูคาลิปตัสที่ทำลายสถิติเติบโตในป่านี้มีความสูง70 เมตรยูคาลิปตัสนี้ให้เหตุผลในการประกาศให้ป่าบนเกาะเป็นพื้นที่คุ้มครองในเขตสงวนยูคาลิปตัสพิลาริสหรือเรียกทั่วไปว่า Blackbutt ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลียตะวันออกเฉียงใต้ถือได้ว่าเป็นไม้ที่สำคัญที่สุดของออสเตรเลียและเป็นแกนนำอุตสาหกรรมไม้ซุงในเขตกาหรีซึ่งชาวพื้นเมืองชนเผ่าบูชูราที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้มานานกว่า 5,000 ปีลอกเอาเปลือกของต้นไม้ชนิดนี้มาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยเขตกาหรีมีพืชเขตร้อนมากกว่า 800 สายพันธุ์รวมถึงต้นคิงเฟิร์นว่านกีบแรดหรือว่านกีบม้าอันสวยงามเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งที่หายากมีใบใหญ่ที่สุดในโลกเติบโตบนเกาะนี้เป็นจำนวนมากและที่นี่จะเป็นที่แห่งเดียวที่มีพืชพันธุ์ชนิดนี้อยู่คือต้นซาติเน่เป็นต้นไม้ตระกูลยูคาลิปตัสซินคาเพียฮิรีเป็นต้นไม้แห่งครอบครัวมาตาซีอีซึ่งเติบโตบนเกาะเฟรเซอร์ชื่อสามัญสำหรับสายพันธุ์นี้คือซาติเน่หรือต้นสนภูเขาต้นไม้สามารถเติบโตได้สูงถึง40 เมตรบางต้นอาจมีเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตรลำต้นตรงและมีลักษณะเป็นเส้นๆมีรากที่ยาวไปดึงดูดสารอาหารที่ถูกฝังลงลึกไปในเนินทรายได้รับการยกย่องมาช้านานว่าเป็นทรัพยากรไม้ที่มีค่ามากเพราะเป็นหนึ่งในไม้เนื้อแข็งที่ทนต่อน้ำเค็มเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเสาเดินทะเลทนไฟและปลวกไม่แตกเวลาขุดเจาะซาติเน่คือไม้ที่ใช้ในการก่อสร้างคลองสุเอตนอกจากนี้ยังเป็นที่นิยมเอามาทำเรือแคนูเรซินหรือยางจากน้ำหล่อเลี้ยงได้พิสูจน์แล้วว่ามีประโยชน์ในการรักษาโรคแผลเรื้อรังในปัจจุบันคุณสามารถพบต้นซาติเน่ที่มีเปลือกขรุขระอายุ 1,000 ปีได้ที่หุบเขาไผ่วันนี้รายการทัวร์ของเราก็ได้จบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของเรา
เจอกันใหม่ภาคที่ 4 ค่ะ